Water Theater ค่ะวันนี้นะคะถ้าใครที่มาภายในงานแล้วอยากจะร่วมสนุกกับเราค่ะก็สามารถนะคะมานะคะร่วมสนุกได้เลยค่ะอยากจะเปลี่ยนนะคะเป็นตัวอักษรเป็นภาษาไทยไม่ได้นะคะรวมไปถึงนะคะเป็นจะบอกว่าอะไรเป็นคู่รักอย่างนี้นะมาถ่ายเป็นคู่รักนะเมื่อวานมีหัวใจแล้วนะก็สามารถถ่ายภาพได้เลยค่ะแจ้งชื่อนะคะแล้วก็รอเรียกคิวค่ะพร้อมกับนะคะร่วมถ่ายภาพเป็นชื่อลึกได้เลยนะคะในโซน Water